ดาวพฤหัสบดีจะได้ทำการโคจรย้ายราศีเข้าสู่จุดที่มีกำลังสูงสุดในรอบ 12 ปีหรือในรอบจักรราศีนะครับตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมเป็นต้นไปและจะยังคงโคจรอยู่ณจุดนี้ไปอีกเป็นเวลาประมาณ 1 ปีโดยดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่ในคราวเดียวกันเมื่อโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดเป็นตำแหน่งที่ในทางโหราศาสตร์ไทยตีความหมายเกี่ยวกับเรื่องของการพลิกผันดวงชะตาในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ณจุดนี้การเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นของชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าแต่จะดีมากหรือดีน้อยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับกำลังของดาวพฤหัสบดีในพื้นชะตากำเนิดหรือเรียกว่าดวงเกิดนั่นเองว่าณขณะที่เกิดดาวพฤหัสบดีโคจรในจุดที่ให้คุณหรือให้ผลเสียต่อดวงชะตามากน้อยเพียงใดและเกี่ยวกับเรื่องไหนตามเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยเหตุปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากๆก็คือผลบุญที่เคยสร้างไว้ในอดีตนั่นเองเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นตัวเปิดสิ่งต่างๆเหล่านั้นและจะเป็นตัวดึงดูดสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตด้วยแม้กระทั่งในปัจจุบันชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ไม่ควรที่จะอ่อนหรือละเลยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นประจำจะเป็นแรงสั่นสะเทือนในการส่งเสริมพลังของดาวพฤหัสบดีที่จะให้โชคลาภก้อนใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันโดยโชคลาภที่ว่านี้อาจารย์ไม่ได้จำกัดแค่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงทายตัวเลขนะครับโชคลาภในที่นี้เป็นไปได้ว่าจะเป็นตัววัตถุก็ได้เป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เช่นเป็นเรื่องของสติปัญญาความรู้คำแนะนำการให้คำปรึกษาจากผู้รู้เพื่อนำมาปรับใช้ชีวิตให้พบเจอกับความก้าวหน้าได้โดยดาวพฤหัสบดีกุรุเทพเป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ทรงคุณวุฒิเมื่อโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่หนุนดวงชะตาแบบนี้ก็มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือซัพพอร์ตจากบุคคลผู้มีวัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าเราและถ้าจะพิจารณาให้สอดคล้องกับดวงชะตากำเนิดก็ต้องดูว่าณขณะที่เกิดดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ณจุดไหนเช่นใครที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรทับกับลัคนาณขณะที่เกิดก็ถือว่าจะมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาของตนเองในการแสวงหาโชคลาภในครั้งนี้แถมยังได้รับสนับสนุนจากคนรอบข้างอย่างเต็มที่ด้วยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีที่ทับกับลัคนาถือว่าอยู่ในเรือนของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นพระเคราะห์คู่มิตรนั่นเองส่วนใครที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพกระดุมพระหรือเรือนการเงินจะบังเกิดมีการเปลี่ยนแปลงวิธีหาเงินหรือการสร้างรายได้แบบใหม่ๆขึ้นณจุดนี้เป็นเรือนของดาวพุธถ้าทรัพย์อันใดที่ได้มาครอบครองใหม่ก็ควรจะมีการวางแผนบริหารจัดการให้ดีด้วยนะครับคนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะณขณะที่เกิดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสังคมสิ่งแวดล้อมจากเดิมไปสู่สิ่งที่ดีกว่าจะมีโอกาสได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่สามารถมาเกื้อหนุนดวงชะตาได้คนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนพันธุก็มีเกณฑ์ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมต่อเติมอสังหาริมทรัพย์ที่ตนเองครอบครองอยู่ซึ่งถือว่าก็เป็นการแก้ไขสภาพแวดล้อมหรือชัยภูมิให้ดีขึ้นแต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังไว้นะครับคือการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องพยายามดูแลเอาใจใส่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้กันและกันนะครับคนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนปุตตะก็จะมีโชคที่มาจากเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาคนรักคู่ไหนอยากจะมีบุตรก็จะมีโอกาสสมหวังแต่ถ้าใครไม่พร้อมให้ระมัดระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับมีการวางแผนด้วยเพราะดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนปุตตะโคจรย้ายราศีแล้วเข้าสู่ตำแหน่งที่หมายถึงเรื่องของการได้มาอย่างกระทันหันคนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนอริก็ถือว่าจากร้ายกลายเป็นดีอุปสรรคปัญหาต่างๆจะค่อยๆทุเลาเบาบางจางคลายลงไปในฐานะที่ด้านหนึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะหมายถึงเรื่องของการทำลายล้างเมื่อโคจรอยู่ในเรือนอริศัตรูจึงแพ้ภัยแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังไว้ก็คือเรื่องสุขภาพนั่นเองเพราะถือว่าในดวงชะตากำเนิดมีดาวมรณะโคจรตั้งรับการย้ายราศีของดาวมรณะจรหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยที่โคจรมาเล็งกันพอดี
คนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิณขณะที่เกิดสำหรับคนที่มีคนรักอยู่แล้วใครที่ไม่ใช่เนื้อคู่คนที่ไม่ใช่ก็จะเริ่มห่างไกลกันออกไปท่านที่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของความรักจะบังเกิดมีรักครั้งใหม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหรือใครที่กำลังโสดไร้คู่ก็ถือว่ามีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ถูกใจโดยคนคนนั้นมีโอกาสเป็นคนต่างถิ่นต่างที่หรือคนที่เคยผ่านชีวิตคู่มาแล้วคนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนมรณะณขณะที่เกิดจะทำให้มีเกณฑ์ได้รับของมีค่าอันตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นหรือเป็นมรดกภูมิปัญญาความรู้ต่างๆเป็นสิ่งที่มีค่าสูงซึ่งสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพหน้าที่การงานหรือการหาเงินหรือการสร้างรายได้ได้เลยคนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนสุภะมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากต่างถิ่นต่างที่แดนไกลหรือหากมีการเดินทางไกลอันมีเป้าประสงค์แห่งความสำเร็จก็จะมีเกณฑ์สมหวังคนที่กำลังเรียนกำลังศึกษาก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะทำได้ตามเป้าหมายที่ตนเองตั้งไว้คนที่มีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนกัมมะถือว่าอยู่กลางศีรษะณขณะที่เกิดถือว่าเป็นพระเคราะห์แห่งคุณธรรมจริยธรรมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับชีวิตในครั้งนี้จะมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปรัชญาและศาสนาจะมีความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมมากขึ้นความพลิกผันแห่งดวงชะตาในครั้งนี้จะมีความสอดคล้องกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะในดวงชะตากำเนิดด้วยถ้าดาวศุกร์โคจรอ่อนแรงอ่อนกำลังเช่นเป็นปรกเษตรหรือเป็นตำแหน่งนิดก็ยิ่งจะทำให้ความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมมากขึ้นคนที่เป็นฆราวาสจะมีสายทางแห่งการปฏิบัติธรรมมากขึ้นหรือบางคนเปลี่ยนเป็นสมณเพศไปเลยส่วนคนที่มีดาวศุกร์โคจรแข็งแกร่งในดวงชะตากำเนิดคือเป็นมหาอุดก็ตามหรือเป็นเกษตราธิบดีก็ได้ในลักษณะนี้ใครที่ครองเพศเป็นสมณะมีโอกาสจะลาสิกขาคนที่มีดาวพฤหัสบดีในดวงชะตากำเนิดสถิตอยู่ในเรือนลาภะอันหมายถึงเรื่องของโชคลาภแต่ดาวพฤหัสบดีก็ได้ตำแหน่งปรกเษตรแปลว่าได้มาจากผู้อื่นมีเกณฑ์แห่งโชคลาภมีผลสำเร็จมีผลประโยชน์หรือรายได้พิเศษเกิดขึ้นแต่ก็ต้องถูกแบ่งสรรปันส่วนออกไปหรือแบ่งมาจากคนอื่นอีกต่อหนึ่งและสุดท้ายครับคนที่มีดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนวินาศณขณะที่เกิดทำให้ดาวพฤหัสบดีจรโคจรมาทับกับดาวพฤหัสบดีเดิมในดวงชะตาจากปรากฏการณ์อันนี้มีทั้งให้คุณและให้โทษนะครับในส่วนที่ให้คุณจะบังเกิดมีโชคลาภเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันแต่ส่วนที่ต้องระมัดระวังหรือไม่ประมาทก็คือการหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการเสริมกำลังของดาวพฤหัสบดีเป็นประจำเพราะในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีเข้าสู่จุดนี้พระราหูยังคงโคจรเล็งกับลัคนาของชาวราศีสิงห์เป็นพินทุบาททำให้เกิดความเดือดร้อนได้ถ้าขาดหรือบกพร่องเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ผลบุญต่างๆที่จะมาหนุนดวงชะตาตามเกณฑ์แห่งการโคจรอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ก็จะพลิกผันทำให้พระราหูมีกำลังแข็งแกร่งมากขึ้นซึ่งพระราหูก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับถือว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเลยทีเดียวส่วนสำหรับใครที่ต้องการจะเช็คดวงชะตากำเนิดเปรียบเทียบกับดวงจรหรือต้องการทราบเฉพาะเรื่องด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยก็สามารถปรึกษาทางอาจารย์ดร.สุภักชยาบุญเฉลียวตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอขณะนี้ได้เลยนะครับซึ่งอาจารย์ท่านมีค่าครูด้วยนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่จุดแห่งความพลิกผันและการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยอาจารย์อยากจะเน้นให้ทำบุญสร้างกุศลในหมวดของดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองก็จะเกี่ยวกับการทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นการบริจาคหลอดไฟฟ้าหลอดนีออนการทำบุญใส่บาตรพระจำนวน6รูปซึ่งเป็นกำลังของพระอาทิตย์การจุดประทีปบูชาคุณพระรัตนตรัยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวผู้มีพระคุณต่อเราการทำบุญเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าการให้สติปัญญาคำแนะนำการให้คำปรึกษาสำหรับคนที่กำลังมีปัญหาก็ถือว่าเป็นแสงสว่างส่องนำทางชีวิตอยู่ในหมวดของดาวอาทิตย์เช่นกันการหมั่นระลึกนึกถึงคุณของพระปางถวายเนตรซึ่งเป็นปางที่มีความสัมพันธ์กับพระอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์ไทยเป็นพุทธานุสติ
ทั้งหมดที่แนะนำไปแล้วนี้สามารถเลือกทำเอาตามความเหมาะสมของแต่ละคนนะครับเมื่อทำแล้วให้ระลึกถึงความดีอันนั้นแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทั้งกับเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีสัญญาต่อกันคือยังจำกันได้หมดสัญญาต่อกันไปแล้วคือลืมเลือนกันไปเหลือเพียงแต่คลื่นความถี่แห่งวิบากอกุศลที่คอยส่งผลเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวอยู่รอบตัวและจะมาถึงตัวเราในอีกไม่ช้าผู้มีพระคุณต่อเราทุกท่านนับเริ่มตั้งแต่บิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวในขั้นตอนนี้ค่อยๆนึกไปก็ได้นะครับไม่ต้องรีบว่าใครมีพระคุณต่อเราอย่างไรที่ไหนเมื่อไหร่และสุดท้ายก็กรวดน้ำลงดินขอพระแม่ธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบเป็นพยานความดีอันใดที่ทุกท่านซึ่งกำลังรับชมคลิปนี้อยู่ได้สร้างไว้ดีแล้วความดีอันนั้นจงมาส่งผลให้ได้พบเจอกับความสุขความเจริญก้าวล่วงข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาหนี้สินศัตรูคดีความอุบัติเหตุเพศภัยอันตรายโรคภัยไข้เจ็บอำนาจเลวร้ายคุณไสยมนต์ดำอัปมงคลทั้งปวงกระทั่งประสบกับความสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาทุกๆประการครับ